เง็กเซียนฮ่องเต้มีบัญชาสรรพสัตว์ทั่วล่าต้องเข้าร่วมนี่คือสงครามการช่วงชิงตำแหน่งที่รออยู่อีกฝั่งของแม่น้ำแห่งโชคชะตาอันเชี่ยวกรากกว่าจะเป็นผู้ชนะที่ถูกจารึกเอาไว้ในปฏิทินมันจะต้องผ่านอะไรบ้างเรื่องราวจะสนุกสนานน่าตื่นเต้นแค่ไหนเดี๋ยวมารับชมกันครับกับเรื่องราวตำนานของ12นักกษัตริย์ครับนานมาแล้วณสวงสวรรค์อันงดงามเง็กเซียนฮ่องเต้ผู้ยิ่งใหญ่และเปลี่ยมไปด้วยเมตตายังคงเฝ้าดูโลกมนุษย์ด้วยความห่วงใยกระทั่งเง็กเซียนฮ่องเต้ได้สังเกตเห็นว่ามนุษย์ยังไม่มีวิธีนับปีที่เป็นระบบเขาจึงคิดว่าน่าจะดีถ้าหากมอบปฏิทินอันแสนวิเศษให้แก่มวลมนุษย์เพื่อใช้นับเวลาแต่ก็ยังไม่รู้นะครับว่าจะเรียกชื่อแต่ละปียังไงจนเง็กเซียนฮ่องเต้ได้สังเกตเห็นเหล่าสัตว์ป่าน้อยใหญ่บนพื้นโลกเง็กเซียนฮ่องเต้จึงคิดขึ้นได้ว่าควรจะเรียกว่าปีนักกษัตริย์และเรียกชื่อแต่ละปีเป็นชื่อสัตว์ต่างๆเง็กเซียนฮ่องเต้ไม่รอช้าครับรีบลงจากสวงสวรรค์เข้าสู่ป่าเขียวขจีแล้วประกาศให้เหล่าสัตว์ทั้งหลายมาร่วมแข่งขันกันข้ามแม่น้ำอันกว้างใหญ่และเชี่ยวกราดถ้าหากสัตว์ชนิดใดมาเข้าเฝ้าเง็กเซียนฮ่องเต้ได้ก่อน12อันดับแรกก็จะถูกรับเลือกให้อยู่ในปฏิทินนักกษัตริย์สัตว์ป่าทั้งหลายเนี่ยต่างก็ตื่นเต้นดีใจมากเลยนะครับเมื่อรู้ข่าวแล้วพวกเขาก็เตรียมตัวเตรียมใจและรีบออกเดินทางเพื่อข้ามแม่น้ำกันอย่างขยันขันแข็งซึ่งในหมู่สัตว์ป่านี้เองล่ะครับยังมีแมวกับหนูที่เป็นเพื่อนสีกันและพวกมันทั้งสองเนี่ยก็กำลังปรึกษากันอย่างเคร่งเครียดว่าสัตว์ตัวเล็กๆอย่างพวกมันเนี่ยจะข้ามแม่น้ำขนาดใหญ่นี้ได้ยังไงให้ทันเวลาสองเพื่อนสีครุ่นคิดกันอยู่สักพักหนึ่งพวกมันก็นึกถึงเจ้าวัวขึ้นมาแมวกับหนูจึงเดินทางไปหาเพื่อนวัวเจรจาขออาศัยขี่หลังวัวเดินทางข้ามแม่น้ำไปด้วยเจ้าวัวที่ใจดีและแข็งแกร่งมากๆก็เห็นว่าเพื่อนทั้งสองเนี่ยตัวเล็กนิดเดียวคงไม่เป็นอุปสรรคอะไรถ้าหากจะให้ขี่หลังไปด้วยเจ้าวัวเนี่ยนะครับเร่งออกเดินทางข้ามแม่น้ำใหญ่ตั้งแต่เช้ามืดเพื่อที่จะได้ไปถึงก่อนใครเพื่อนโดยมีเจ้าหนูกับแมวขี่หลังไปด้วยซึ่งเจ้าหนูกับเจ้าแมวเนี่ยนะครับมันมีแผนอยู่ในใจว่าถ้าหากเจ้าวัวพาพวกมันไปถึงที่แล้วพวกมันก็จะรีบกระโดดตัดหน้าไปหาเง็กเซียนฮ่องเต้เป็นตัวแรกให้ได้จนกระทั่งทั้ง3เดินทางข้ามแม่น้ำใหญ่จนใกล้จะถึงอีกฝั่งแล้วเจ้าหนูที่อยากจะเป็นที่หนึ่งมากๆก็คิดแผนหักหลังเพื่อนมันได้ใช้จังหวะที่เจ้าแมวกำลังเผลอใช้มือเล็กๆของมันผลักแมวให้ตกลงแม่น้ำเจ้าแมวเนี่ยตกใจหนักมากเลยนะครับยังไม่ทันได้รู้ตัวด้วยซ้ำมันก็ถูกสายน้ำพัดไปไกลมากแล้วซึ่งหลังจากนั้นไม่นานครับเจ้าวัวก็เดินไปขึ้นอีกฝั่งของแม่น้ำได้สำเร็จขณะที่เจ้าวัวกำลังจะไปเคารพเง็กเซียนฮ่องเต้เป็นตัวแรกเจ้าหนูตัวแสบก็ใช้จังหวะนี้กระโดดตัดหน้าไปหาเง็กเซียนฮ่องเต้ก่อนมันก็เลยถูกตั้งให้เป็นสัตว์ตัวแรกในปีนักกษัตริย์ไปส่วนเจ้าวัวแม้จะถูกเพื่อนชิงตัดหน้าแต่มันก็ไม่รู้สึกแค้นเคืองอะไรยอมรับที่2ไปแต่โดยดีและสัตว์ตัวถัดมาที่แข่งขันข้ามแม่น้ำมาได้สำเร็จก็คือเจ้าเสือความพยายามและความซื่อตรงของมันเนี่ยแหละครับทำให้เสือได้ลำดับที่3ต่อจากวัวและตอนนี้เองแหละครับในแม่น้ำก็มีกระต่ายตัวน้อยตัวหนึ่งกำลังกระโดดข้ามโขดหินมาตามลำน้ำแต่พอมาถึงกลางแม่น้ำแล้วเนี่ยกลับไม่มีหินให้มันกระโดดข้ามไปต่อได้อีกกระทั่งมีขอนไม้ลำหนึ่งลอยมาพอดีเจ้ากระต่ายจึงรีบกระโดดคว้าขอนไม้นั้นเอาไว้โดยที่ไม่รู้เลยว่ามันจะพาลอยเข้าฝั่งหรือเปล่าแต่ทว่าขอนไม้นั้นมันกลับค่อยๆลากเจ้ากระต่ายลอยทวนกระแสน้ำไปขึ้นฝั่งได้อย่างน่าอัศจรรย์เง็กเซียนฮ่องเต้จึงมอบลำดับที่4ให้แก่เจ้ากระต่ายไปซึ่งแท้ที่จริงแล้วนะครับเหตุที่ขอนไม้พาเจ้ากระต่ายลอยทวนกระแสน้ำมานั้นมันเป็นเพราะมังกรสัตว์เพียงชนิดเดียวที่สามารถเหาะข้ามแม่น้ำมาหาฮ่องเต้ได้เลยทันทีแต่มันกลับได้ลำดับที่5ในปีนักกษัตริย์ไปเง็กเซียนฮ่องเต้และทุกคนเนี่ยต่างก็สงสัยนะครับว่าทำไมมังกรที่บินได้และควรจะมาถึงเป็นอันดับแรกถึงได้ช้านักมังกรจึงให้เหตุผลว่ามันจำเป็นจะต้องหยุดระหว่างทางเพื่อบันดาลฝนให้แก่เหล่ามนุษย์ซะก่อนพร้อมกันนี้มังกรยังมาเจอกับกระต่ายบนท่อนไม้ที่กำลังไหลไปตามกระแสน้ำเขาจึงแอบเป่าลมเบาๆให้ขอนไม้ไหลไปถึงฝั่งได้สำเร็จทุกคนที่ได้ฟังดังนั้นก็พากันปรบมือชื่นชมมังกรกันทั่วหน้าซึ่งในเวลาเดียวกันนี้เองล่ะครับสัตว์ที่กำลังขึ้นมาจากฝั่งของแม่น้ำอีกตัวหนึ่งก็คือเจ้าม้าและทุกคนที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยต่างก็คาดเดาว่าเจ้าม้าคงจะได้ลำดับที่6อย่างแน่นอน
แต่จู่ๆเนี่ยนะครับก็ดันมีงูตัวน้อยตัวหนึ่งเลื้อยขดมาตามเท้าของเจ้าม้าทำให้เจ้าม้าตกใจแล้วกระโดดถอยหลังไปพลาดลำดับที่ 6ให้กับเจ้างูและได้ลำดับที่ 7ไปครองแทนแต่การแข่งขันยังไม่จบเพียงเท่านี้ครับที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นว่าสัตว์ส่วนใหญ่ต่างคนต่างมาบ้างก็เจ้าเล่ห์ใส่กันแต่ในช่วงท้ายนี้เองเง็กเซียนฮ่องเต้ก็เห็นมาแต่ไกลว่าตอนนี้กำลังมีแพลำหนึ่งแบกแพะไก่และก็ลิงค่อยๆลอยเข้ามาและก็มาขึ้นฝั่งกันอย่างพร้อมเพรียงกันและสัตว์ทั้ง3ตัวเนี่ยนะครับต่างก็ร่วมมือร่วมแรงกันเป็นอย่างดีโดยมีเจ้าไก่เป็นผู้เจอแพเจ้าแพะเป็นผู้นำทางและก็ลิงเป็นคนพายพาทุกคนข้ามฝั่งมาจนสำเร็จเง็กเซียนฮ่องเต้เนี่ยประทับใจในการทำงานเป็นทีมของสัตว์ทั้ง3อย่างมากเขาจึงตัดสินให้เจ้าแพะได้ลำดับที่8ลิงเป็นอันดับที่9และก็ไก่เป็นลำดับที่10และหลังจากนั้นสักพักหนึ่งครับริมฝั่งน้ำก็มีเจ้าหมาเดินขึ้นมาทุกคนต่างก็สงสัยนะครับว่าทำไมหมาที่ว่ายน้ำเก่งมากๆถึงมาช้ากว่าที่คาดเอาไว้เจ้าหมาจึงให้เหตุผลว่าตนเองไม่ได้อาบน้ำมานานแล้วเมื่อได้เจอกับน้ำที่ใสสะอาดมันจึงแวะอาบน้ำเล่นน้ำที่บริเวณน้ำตื้นอย่างเพลิดเพลินซะก่อนแล้วจึงค่อยๆว่ายน้ำมาหาเง็กเซียนฮ่องเต้เมื่อเจ้าหมาได้อันดับที่11ไปแล้วเง็กเซียนฮ่องเต้ก็ตั้งตารอคอยสัตว์ตัวสุดท้ายว่ามันจะเป็นใครแต่รอแล้วรอเล่าจนพระอาทิตย์จะตกดินก็ยังไร้วี่แววของสัตว์อันดับที่12จนเง็กเซียนฮ่องเต้เนี่ยเริ่มถอดใจจะกลับขึ้นสวรรค์อยู่แล้วนะครับแต่ในวินาทีสุดท้ายนั่นเองเจ้าหมูก็ว่ายน้ำมาถึงที่หมายพร้อมกับความเหนื่อยหอบเง็กเซียนฮ่องเต้เนี่ยโล่งใจมากจัดการยกลำดับที่12ให้แก่เจ้าหมูไปก่อนจะถามกับมันว่าทำไมหมูถึงดูเร่งรีบและก็เหนื่อยหอบขนาดนี้เจ้าหมูจึงตอบว่าตนต้องหยุดกินข้าวเช้ากลางวันและก็ของว่างและระหว่างทางนั้นเองก็เกิดง่วงจนเผลอหลับไปก็เลยทำให้ต้องรีบมาให้ทันและก็ต้องเหนื่อยหอบขนาดนี้นั่นเองครับย้อนกลับมาดูทางฝั่งเจ้าแมวผู้ถูกเจ้าหนูผลักตกน้ำอย่างน่าสงสารกันบ้างนะครับเจ้าแมวค่อยๆลอยไปตามสายน้ำและไปเข้าฝั่งที่ไกลออกไปอย่างทุลักทุเลและมันก็ไม่อาจจะย้อนกลับไปหาเง็กเซียนฮ่องเต้ได้ทันเวลาก็เลยเป็นเหตุให้เจ้าแมวไม่ได้อยู่ใน12นักกษัตริย์และก็กลายเป็นศัตรูคอยไล่จับหนูมาจนถึงทุกวันนี้นั่นเองครับและทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องราวตำนานของ12นักกษัตริย์ที่ผมได้นำเอามาฝากทุกคนในวันนี้นะครับหากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรือตกหล่นตรงไหนไปเนี่ยผมและทีมงานต้องกราบขออภัยทุกคนด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับหรือเพื่อนๆคนไหนอยากจะสนับสนุนพวกเรามากกว่านี้ก็สามารถสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกแบบรายเดือนหรือจะส่งเข้ามาเป็นซุปเปอร์แตงให้กับพวกเราก็ได้นะครับคลิปต่อไปเพื่อนๆอยากจะฟังเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย